เองนะคะเมื่อไหร่ที่คุณสามารถนะคะฟังเสียงนะคะในหัวใจของตัวคุณเองได้ยินนั่นแหละคือขุมทรัพย์ลายเทงนะคะที่เอาไปใช้กับชีวิตนะแบบชนิดที่ว่ารีบจัดทำนะคะเวลาไอเดียปิ้งแวบเกิดขึ้นจงรีบทำเมื่อมีในเรื่องราวข้อมูลดีๆนะคะเป็นลักษณะของไอเดียปิ้งแวบหรือลางสังหรณ์นะสัญชาตญาณอะไรก็ตามถ้าคุณรีบลงมือทำมักจะได้รับรางวัลเสมอนะคะอันนี้คือเป็นสิ่งของนะคะทางด้านสายพลังงานหรือสาย NLP สายจิตวิญญาณนะคะเขาก็ถือว่านี่คือสิ่งที่ต้องนะคะลงลึกไปสื่อสารกับตัวตนที่แท้จริงนั่นก็คือคุณจะต้องมีเวลากับตัวเองนะการอยู่